นะคะแล้วก็จะมารีวิวไทเทนกันนี่เองเดี๋ยวจะไปดูตัวแม่นะมาดูตัวแม่เอามาเลยทั้ง2 อันเดี๋ยวพี่ยกให้เลยเดี๋ยวมันตกโอ้ my god อันนี้คือเรือตัวแม่เจ้าแม่แห่งเรือเอาฟื้นไปดูลูกเรือนี่มาลูกเรือเล็กจิ๋วลูกเรือกลางพี่เรือมาเร็วพี่เรือมาเร็วพี่เรือนี่ไงพี่เรือนี่เจ้าแม่เรือนี่แม่นี่พ่อเรือนี่พ่อเรือจะใหญ่ที่สุดนะพ่อเรือนี่แม่เรือก็จะดูเล็กๆไม่เต็มกล้องแต่ว่าพ่อเรือจะเต็มกล้องนั่นเองแต่ว่าพ่อเรือจะเต็มกล้องโอ้เดี๋ยววางก่อนสกุชชี่เดี๋ยวเราจะมารีวิววันนี้กันผู้โชคดีนะคะเราจะแจกมันใกล้จะวันคริสต์มาสด้วยใช่ไหมหลังจากวันลอยกระทงไปแล้วเขาจะจัดวันคริสต์มาสที่บ้านเราจะแจกเว้นท่าก่อนวันจะคริสต์มาสนะคะเพราะว่ามันก็จะถึงแล้วเนาะจะแจกอันนี้นะผู้โชคดีจะแจกแล้วที่สำคัญค่ะเราจะแจกเดี๋ยวมันหมดเวลา987254321หมดเวลาแล้ว98725431987254321 9872543210987254321 987254321มาดูคลิป